รที่ชอบโทนสีเท่ไม่ควรพลาดมาจ้าวลีจะออกแบบให้โทนสีดำเทาขาวใส่สีไปเลยแบบจุกๆไม่กักสีเลยนะเจ้มจนใบนี้ออกแบบลวดลายเป็นลวดลายพายุหมุนวงยางนี่เป็นยังไงบ้างตกแต่งด้วยการสลัดละอองดาวฟุ้งฟริ้งเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าหมวกสีขาวจุ่มแล้วจะเป็นสียังไง let's go ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะปึ้งว้าวเท่สุดๆวันนี้วลีไลฟ์สด2 ทุ่มแล้วมาเจอกัน